สวัสดีค่ะชื่อออมค่ะออมอาศัยอยู่ที่สิงคโปร์ค่ะเอพิโซดนี้ออมจะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับ10เรื่องในสิงคโปร์ตอนที่1ซึ่งเป็นเรื่องที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยทราบมาก่อนนะคะเพิ่งจะมาทราบก็ตอนที่ย้ายมาอยู่สิงคโปร์แล้วจะมีอะไรบ้างไปดูกันค่ะข้อ1ค่ะคนสิงคโปร์จะใช้ทิชชู่ในการจองโต๊ะอาหารนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่ไปตามศูนย์อาหารหรือที่เรียกว่าฮอกเกอร์เซ็นเตอร์ก็จะเจอทิชชู่ห่อทิชชู่วางอยู่บนโต๊ะแล้วคนที่นี่ก็จะมีความสามารถพิเศษคือสามารถจำทิชชู่ของตัวเองได้จะไม่มีเหตุการณ์ที่ว่าแอบสลับห่อทิชชู่กันแอบเอาทิชชู่คนอื่นไปทิ้งหรือว่านั่งสลับที่กันนะคะซึ่ง culture การจองโต๊ะโดยทิชชู่นี้จะไปตรงกับศัพท์ซิงลิช1คำค่ะคำนั้นคือคำว่า chop ซึ่งแปลว่าการจองโต๊ะหรือจองเก้าอี้ทำหน้าที่เป็นคำกริยาของประโยคสามารถเอาไปทับศัพท์ใส่ลงใน sentence ภาษาอังกฤษได้เลยค่ะตัวอย่างก็คือ you go queue I chop a seatข้อ2ค่ะที่นี่จะมีเทรนด์ใส่กางเกงขาสั้นยี่ห้อ FBT นะคะมันคือยี่ห้อกีฬาที่มาจากเมืองไทยค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นน้องๆม.ปลายหรือว่าน้องๆมหาวิทยาลัยก็จะชอบใส่กางเกงนี้อยู่บ้านใส่อยู่หอใส่เดินไปซื้อข้าวใส่เดินไปเซเว่นแล้วมันก็จะเก๋มากถ้าใส่คู่กับรองเท้าแตะหูคีบดังนั้นถ้าใครกำลังมีแพลนจะซื้อของฝากเพื่อนที่สิงคโปร์ก็ลองดูกางเกง FBT เป็นอีกหนึ่งทางเลือกค่ะข้อ3ค่ะถนนที่ยาวที่สุดของสิงคโปร์อยู่ที่ 42.8 กิโลเมตรถนนนี้มีชื่อว่า PIE ย่อมาจาก Pan Island Expressway ถนนนี้จะวิ่งจากฝั่งตะวันออกของประเทศแล้วไปสุดที่ฝั่งตะวันตกของประเทศคือถ้านึกภาพไม่ออกนะคะมันคือขับรถจากทองหล่อไปเอแบกบางนาค่ะคือต้องเข้าใจนะคะว่าสิงคโปร์ประเทศเขาเล็กมากจริงๆเขามีขนาดเป็นครึ่งหนึ่งของกรุงเทพเท่านั้นดังนั้น 42.8 กิโลเมตรคือยาวที่สุดสำหรับเขาแล้วค่ะข้อ4ค่ะข้อนี้นะคะต้องขอเล่าย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยก่อนจะมาอยู่สิงคโปร์นะคะคือสมัยก่อนเนี่ยเข้าใจมาตลอดว่าสิงคโปร์คือเมืองตึกมีแต่ตึกแล้วก็มีแต่ห้างสรรพสินค้าเป็นหลักแต่พอมาอยู่เองจริงๆแล้วทำให้ได้รู้ว่าสิงคโปร์มีต้นไม้เยอะมากก็เลยไปหาข้อมูลเพิ่มค่ะและได้เจอบทความชิ้นหนึ่งโดย The Standard.co บทความนี้ได้ระบุพื้นที่สีเขียวต่อจำนวนประชากรสิงคโปร์มีตัวเลขอยู่ที่66ตารางเมตรต่อคนในขณะที่กรุงเทพมีตัวเลขอยู่ที่ 6.4 ตารางเมตรต่อคนซึ่งจุดนี้นะคะต้องยกความดีความชอบให้กับนายกคนแรกของสิงคโปร์ค่ะนั่นคือนายกลีกวนยูซึ่งนายกลีกวนยูก็เป็นคุณพ่อของนายกคนปัจจุบันนายกลีเซียนลุงตัดภาพกลับไปที่นายกลีกวนยูค่ะสมัยนั้นคือปี 1965 นายกลีกวนยูได้ออกวิสัยทัศน์ที่ว่าสิงคโปร์จะเติบโตด้วยตัวเลขทางเศรษฐกิจอย่างเดียวไม่ได้แต่จะต้องมีคุณภาพชีวิตประชากรที่ดีแล้วก็มีสิ่งแวดล้อมที่ดีด้วยนั่นจึงเป็นที่มาที่สิงคโปร์ได้ดีไซน์เมืองออกมาให้อยู่ในคอนเซ็ปต์ A City in the Garden หรือแปลเป็นภาษาไทยคือเมืองในสวนมีการตั้งหน่วยงานเฉพาะทางเพื่อดูแลพืชพันธุ์พันไม้ท้องถิ่นมีการสร้างตำแหน่งเฉพาะได้แก่สถาปนิกและรุกขกรเพื่อทำหน้าที่ดูแลต้นไม้โดยเฉพาะก็เลยไม่แปลกใจแล้วค่ะว่าทำไมสิงคโปร์ถึงมีต้นไม้เยอะมากนะคะแล้วก็มีสวนสาธารณะเยอะมากด้วยคือสามารถออกจากบ้าน 2-3 บล็อกก็จะเจอสวนสาธารณะแล้วดังนั้นรอบหน้าถ้าใครมาสิงคโปร์แล้วรู้สึกว่าเบื่อห้างสรรพสินค้าเบื่อ Universal Studio นะคะก็ลองไปเที่ยวตามพื้นที่สีเขียวเหล่านี้ดูค่ะเพราะว่าสิงคโปร์เขาจัดการพื้นที่ได้ดีมากจริงๆแล้วก็เดินทางไม่ยากด้วยค่ะที่น่าสนใจนะคะก็เช่น Coney Island Treetop Walk MacRitchie Reservoir Bukit Timah Nature Reserve East Coast Park อย่าลืมลองไปเที่ยวกันค่ะข้อ5ค่ะสิงคโปร์ไม่ได้มีแค่เกาะเดียวค่ะแต่ยังมีอีก62เกาะล้อมรอบอยู่ซึ่งก่อนที่จะไปเล่าเรื่องนี้ต่อนะคะขอเวลานอกนิดนึงค่ะคือจะเล่าเพิ่มให้ฟังว่าก่อนหน้านี้เคยได้ดูสารคดีเกี่ยวกับสิงคโปร์เรื่องนึงในสารคดีนั้นได้เล่าให้ฟังว่าสิงคโปร์มีเกาะหลักที่อยู่กันทุกวันนี้นะคะ1เกาะบวกกับอีก63เกาะเล็กเกาะน้อยที่ล้อมรอบอยู่ซึ่งก่อนที่จะมาทำวิดีโอนี้นะคะก็พยายามที่จะไปหาเจ้าสารคดีตัวนั้นมาเป็นข้อมูลอ้างอิงค่ะแต่ปรากฏว่าหาไม่เจอแล้วค่ะไม่รู้ว่าสารคดีไปอยู่ที่ไหนก็เลยเข้า Google แทนเพื่อหาข้อมูลอื่นๆมาซัพพอร์ตซึ่งก็ได้ไปเจอกับเว็บไซต์การท่องเที่ยวสิงคโปร์อย่างเป็นทางการภาคภาษาไทยในเว็บไซต์นั้นได้ระบุว่าสิงคโปร์มีเกาะหลักเกาะที่อยู่กันทุกวันนี้1เกาะบวกกับอีก62เกาะเล็กเกาะน้อยที่ล้อมรอบอยู่ดังนั้นนะคะตัวเลขมันไม่ตรงกันค่ะ62และ63เอาเป็นว่าเรารู้กันนะคะว่ามัน62หรือ63แต่ว่าในวิดีโอนี้ค่ะจะขอยึดกับเลข62จาก Official Website เป็นที่รู้กันระหว่างเรานะคะโอเคค่ะมาต่อกันที่62เกาะนะคะ62เกาะที่ว่าก็จะมีทั้งเกาะที่เป็นมนุษย์สร้างแล้วก็เป็นเกาะที่เกิดโดยธรรมชาติเกาะที่มีชื่อเสียงมากที่สุดก็น่าจะเป็นเกาะเซนโตซาซึ่งเป็นที่ตั้งของ Universal Studio อีกเกาะหนึ่งที่มีชื่อเสียงเช่นกันคือจูหลงไอแลนด์ซึ่งเป็นที่ตั้งของเขตอุตสาหกรรมที่สำคัญของสิงคโปร์ค่ะส่วนเกาะที่เหลือนะคะก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวตามธรรมชาติเป็นเกาะที่ใช้เพื่อเหตุผลทางการทหารและเกาะร้างค่ะ
ต่อกันที่ข้อ 6 ค่ะที่สิงคโปร์นะคะประเทศเล็กที่ดินน้อยดังนั้นมากกว่า 80% ของคนที่นี่จะอาศัยอยู่ในตึกที่รัฐบาลจัดสรรให้ซึ่งเรียกว่า HDB ความน่าสนใจของ HDB มีอย่างนี้ค่ะคือต้องเล่าเพิ่มอีกนิดนะคะว่าสิงคโปร์ประกอบไปด้วย3เชื้อชาติหลักได้แก่จีนมากที่สุดรองลงมาคือมาเลและสุดท้ายคืออินเดียที่นี้รัฐบาลไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ที่ว่ามีการกระจุกตัวของเชื้อชาติใดเชื้อชาติหนึ่งจนมากเกินไปรัฐบาลจึงได้กำหนดตัวเลขเป็นเปอร์เซ็นต์ขึ้นมานะคะเพื่อให้เกิดการผสมผสาน3เชื้อชาตินี้ให้ได้มากที่สุดในแต่ละ HDB ตัวเลขที่ว่าก็ได้แก่จีนอยู่ที่ระหว่าง 84-87%มาเลอยู่ที่ระหว่าง 22-25%และอินเดียอยู่ที่ระหว่าง 10-13% ซึ่งตัวเลขที่กำหนดมานี้นะคะได้ผลด้วยค่ะเพราะว่าที่สิงคโปร์นะคะถ้าอยากจะซื้อ HDB ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆสุ่ม4สุ่ม5เดินเข้าไปซื้อได้แต่ว่าจะต้องซื้อผ่านรัฐบาลดังนั้นรัฐบาลก็จะใช้โอกาสนี้ในการคำนวณสัดส่วนที่มีความเป็นไปได้มากที่สุดเพื่อให้เกิดการผสมผสาน3เชื้อชาตินี้จีนก็จะไปอยู่ในโควต้าเปอร์เซ็นต์ของจีนมาเลก็จะไปอยู่ในโควต้าเปอร์เซ็นต์ของมาเลอินเดียก็จะไปอยู่ในโควต้าเปอร์เซ็นต์ของอินเดียดังนั้น HDB ที่สิงคโปร์ก็จะมีการผสมผสาน3เชื้อชาตินี้อย่างลงตัวค่ะข้อ 7 ค่ะที่สิงคโปร์นะคะมีวันหยุดราชการทั้งสิ้น11วันต่อปีโดยที่3ใน11ได้แก่วันปีใหม่วันแรงงานและวันชาติสิงคโปร์ทีนี้8วันที่เหลือมันน่าสนใจอีกแล้วค่ะเมื่อกี้ข้อ 6 นะคะได้เล่าไปแล้วว่าสิงคโปร์มีความหลากหลายทางเชื้อชาติ3เชื้อชาติหลักด้วยกันซึ่งได้แก่จีนมาเลและอินเดียนั่นจึงหมายความว่าที่สิงคโปร์ก็จะมีความหลากหลายทางศาสนาตามไปด้วยนะคะก็จะมีทั้งพุทธคริสต์อิสลามและฮินดูดังนั้นเพื่อความเท่าเทียมกันของทุกเชื้อชาติและศาสนาในประเทศค่ะรัฐบาลสิงคโปร์ก็เลยได้ให้โควต้ากันไปคนละ 1-2 วันต่อปีเพื่อที่ทุกเชื้อชาติและศาสนาก็จะมีโอกาสได้หยุดแล้วก็เฉลิมฉลองในเทศกาลที่สำคัญของตัวเองซึ่งพอบวกลบคูณหารออกมาแล้วนะคะก็จะเท่ากับ8วันที่เหลือที่เมื่อกี้พูดถึงข้างต้นตัวอย่างเทศกาลที่สำคัญต่างๆก็ได้แก่วันวิสาขบูชาวันคริสต์มาสวันดิพาวาลีวันฮาริรายาวันตรุษจีนเป็นต้นนะคะดังนั้นก็จะเห็นได้ว่าที่สิงคโปร์มีความหลากหลายทางเชื้อชาติและศาสนาและนั่นก็หมายถึงว่าคุณก็จะมีโอกาสได้หยุดแล้วก็ร่วมเฉลิมฉลองไปพร้อมๆกับเชื้อชาติและศาสนาอื่นๆด้วยค่ะต่อกันที่ข้อ 8 ค่ะข้อนี้นะคะจริงๆแล้วมันเป็นความเข้าใจผิดของออมมาตั้งแต่เด็กนะคะแต่ว่าน่าจะมีประโยชน์ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังค่ะเริ่มค่ะตั้งแต่เด็กค่ะเรียนวิชาสังคมศึกษาประเทศเพื่อนบ้านว่าสิงคโปร์มีภาษาราชการทั้งสิ้น4ภาษาได้แก่อังกฤษจีนมาเลและทามิลแต่ทีนี้คือด้วยความที่สิงคโปร์เขาหน้าจีนมากออมก็จะรู้สึกว่าสิงคโปร์พูดจีนเป็นภาษาแม่ส่วนภาษาอังกฤษอ่ะก็คงแบบเรียนในโรงเรียนเรียนจนเก่งแกรมมาเรียนจนแตกฉานแล้วก็ใช้งานเป็นแต่ในขณะเดียวกันค่ะออมก็สงสัยกับตัวเองนะว่าเราคนไทยเราก็เรียนวิชาภาษาอังกฤษในโรงเรียนมาตั้งแต่เด็กเหมือนกันแต่ทำไมเรายังไม่คล่องได้กับคนสิงคโปร์สื่อสารได้ไม่เชี่ยวชาญเท่ากับคนสิงคโปร์ซึ่งข้อนี้นะคะออมเข้าใจผิดค่ะเพราะว่าคนสิงคโปร์เนี่ยเขาใช้ภาษาอังกฤษกันมาตั้งแต่เด็กใช้กันมาเป็นภาษาธรรมชาติคำว่าธรรมชาติในที่นี้ก็หมายถึงว่าตั้งแต่อนุบาลประถมมัธยมมหาวิทยาลัยจนเข้าทำงานไปติดต่อราชการชีวิตในสิงคโปร์เบสออนภาษาอังกฤษทั้งหมดส่วนอีก3ภาษาที่เหลือที่ออมพูดถึงนะคะได้แก่ภาษาจีนภาษามาเลย์และภาษาทามิลก็เป็นภาษาราชการเช่นเดียวกันแต่จะออกแนวภาษาท้องถิ่นตามเชื้อชาติเอาไว้พูดกันในบ้านหรือว่าเพื่อนๆที่เป็นเชื้อชาติเดียวกันแต่ทั้งนี้ค่ะคือเล่ามาถึงตรงนี้แล้วก็จะบอกว่าพูดอย่างนี้ก็ไม่ถูกซะทีเดียวนะคะเพราะว่าออมมีเพื่อนหลายบ้านที่แบบหน้าจีนนะคะแต่ว่าพูดภาษาจีนคือไม่ไหวเลยค่ะคือพูดได้แบบอ่อนแอมากนะคะเนื่องจากว่าพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าน้าอาของเขาเนี่ยคือพูดแต่ภาษาอังกฤษกันนะคะดังนั้นเขาก็เลยไม่มีโอกาสที่จะแบบได้พูดได้ฝึกฝนภาษาจีนก็จะใช้ภาษาอังกฤษรัวๆเป็นภาษาหลักดังนั้นก็เอาเป็นว่าที่สิงคโปร์ก็ยังมีภาษาราชการเป็นภาษาท้องถิ่น3ภาษานี้อยู่ค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือจะเป็นภาษาอังกฤษที่แบบใช้งานเป็นหลักกันในเกาะนี้ค่ะและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะคุณพ่อคุณแม่สมัยใหม่เดี๋ยวนี้ก็คือจะพูดภาษาอังกฤษกับลูกตั้งแต่เกิดเลยซึ่งรัฐบาลก็มีความกังวลใจมากค่ะกลัวว่าเด็กสมัยใหม่เนี่ยจะลืมภาษาท้องถิ่นเหล่านี้ของตัวเองไปรัฐบาลก็เลยได้บรรจุวิชาภาษาท้องถิ่นเหล่านี้ไปในชั้นของเด็กๆนะคะเพื่อให้เด็กๆยังได้มีโอกาสฝึกฝนแล้วก็ใช้งานภาษาท้องถิ่นตามเชื้อชาติของตัวเองอยู่ค่ะเอาละค่ะทีนี้พอมาถึงตรงนี้แล้วนะคะนึกถึง1คำถามค่ะเป็นคำถามที่แบบคนถามเยอะมากนะคะนั่นคือว่าเนี่ยจะมาอยู่สิงคโปร์จะไปเรียนภาษาจีนเพิ่มดีไหมพูดจีนไม่ได้โอ๊ยแบบเครียดกังวลจังเลยคำตอบนะคะ
ไม่ต้องกลัวค่ะไม่ต้องกังวลคือพูดแต่ภาษาอังกฤษอย่างเดียวก็มีความสุขอยู่รอดปลอดภัยในเกาะนี้ได้นะคะเพราะว่าอย่างที่เล่าไปทั้งหมดนะคะว่าที่สิงคโปร์ก็คือจะใช้ภาษาอังกฤษกันเป็นภาษาธรรมชาติเป็นภาษาหลักไม่ต้องกังวลค่ะแต่ทั้งนี้ค่ะถ้าไปเรียนภาษาจีนเพิ่มหรือว่าพูดภาษาจีนได้นะคะก็จะเป็น plus เป็นประโยชน์นะคะเพราะว่า 70% ของประชากรที่นี่เป็นเชื้อสายจีนดังนั้นยังไงก็จะได้มีโอกาสแบบชิดแชทเป็นภาษาจีนอยู่ด้วยนะคะเช่นเวลาไปตามศูนย์อาหารฮอกเกอร์เซ็นเตอร์หรือว่าเพื่อนร่วมงานที่เป็นแบบเชื้อสายจีนสิงคโปร์หรือว่าเวลานั่ง Grab Car นะคะคนขับ Grab ก็คือเป็นคนเชื้อสายจีนเยอะเหมือนกันดังนั้นเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์เช่นกันค่ะถ้าพูดภาษาจีนได้แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะทั้งหมดทั้งมวลที่เล่ามาก็คือไม่ต้องกังวลนะคะก็มีความสุขได้อยู่บนเกาะนี้โดยที่ใช้ภาษาอังกฤษภาษาเดียวค่ะโอเคค่ะและก่อนที่จะจบข้อนี้ไปนะคะจะขอทิ้งท้ายไว้อีกนิดเดียวค่ะนั่นคือคนที่สิงคโปร์จะมีเอกลักษณ์ในการใช้ภาษาอังกฤษเป็นของตัวเองซึ่งนี่จะเรียกว่า Singlish มาจากคำว่าสิงคโปร์บวก English เอกลักษณ์ที่ว่าไม่ใช่แค่เรื่องสำเนียงนะคะแต่ว่าเขาจะมีคำศัพท์ของเขาเอาไว้ใช้ลงท้ายประโยคในสถานการณ์ต่างๆกันยกตัวอย่างก็เช่นละเละหลอและอีกหนึ่งเอกลักษณ์ค่ะคือเขาจะมีคำศัพท์จากการผสมผสานหลายๆภาษาซึ่งก็ได้แก่จีนฮกเกี้ยนมาเลแล้วก็ทามิลก็เช่นคำว่าฉกซึ่งได้อธิบายไปแล้วในข้อหนึ่งนะคะที่แปลว่าการจองโต๊ะอาหารด้วยทิชชู่ส่วนอีกคำที่ใช้บ่อยเช่นกันค่ะคือคำว่าเซียนซึ่งแปลว่าเบื่อค่ะคือแทนที่จะใช้ภาษาอังกฤษว่า boring นะคะก็ไปใช้คำว่าเซียนเนี่ยแหละค่ะแทน everyday go work so เซียนประมาณนี้นะคะคือสำเนียงก็ไม่ได้เป๊ะมากนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะเรื่อง Singlish เนี่ยมันยาวแล้วมันก็เยอะมากเลยค่ะเล่า 2-3 นาทีก็คงไม่จบค่ะก็เลยจะขออนุญาตยกยอดไปในคลิปต่อๆไปนะคะจะมาเล่าเรื่อง Singlish โดยเฉพาะค่ะโอเคค่ะถึงข้อ 9 แล้วค่ะข้อนี้ก็คือว่าผู้ชายสิงคโปร์ทุกคนจะต้องเป็นทหารโดยที่จบม.ปลายนะคะอายุก็ราวๆสัก18 ปีก็จะต้องไปรายงานตัวที่กรมไปฝึก full time เป็นเวลา2 ปีฝึกทุกอย่างเหมือนที่ทหารเขาฝึกกันซึ่งนี่จะเรียกว่า national service และหลังจาก2 ปีนั้นถึงจะสามารถออกจากกรมได้แล้วก็กลับมาใช้ชีวิตตามปกตินะคะซึ่งก็ได้แก่ไปเรียนต่อมหาวิทยาลัยหรือบางคนก็เลือกที่จะทำงานเลยซึ่งเรื่องฝึกทหารนี้นะคะมันยังไม่จบจากชีวิตผู้ชายสิงคโปร์ค่ะเพราะทุกๆปีผู้ชายสิงคโปร์ยังจะต้องกลับไปรายงานตัวจนถึงอายุประมาณสัก35 ปีและการฝึกในทุกๆปีนี้ก็จะมีความยาวอยู่ที่ประมาณ2 อาทิตย์หรือ3 อาทิตย์ก็แล้วแต่หน่วยและแต่กองนะคะนี่จะเรียกว่า reservist การกลับไป reservist ก็คือเป็นการทบทวนค่ะว่าจำได้ไหม2 ปีที่เคยเรียนไปตอนนู่นน่ะคือฝึกเรื่องอะไรมาบ้างและในขณะเดียวกันก็เป็นการทดสอบสมรรถภาพนะคะไปกระโดดตบไปวิ่งผลัดไปวิดพื้นพวกนี้นะคะเพื่อดูว่าร่างกายยังฟิตอยู่หรือเปล่าและด้วยความที่สิงคโปร์เขาเล็กมากใช่ไหมคะเขาก็จะไม่มีพื้นที่ที่ใช้ในการฝึกทหารไม่มีที่ให้แบบขับรถถังไม่มีที่ให้หัดยิงปืนระเบิดกระท่อมปีนภูเขาอะไรพวกนั้นนะคะรัฐบาลสิงคโปร์ก็เลยใช้วิธีนี้ค่ะคือการไปเจรจากับประเทศพาร์ทเนอร์ชิพเพื่อขอว่าเอาทหารสิงคโปร์ไปฝึกที่ประเทศเธอได้ไหมแล้วเราก็จะได้มีการฝึกซ้อมรบร่วมกันมีการเรียนรู้ซึ่งกันและกันซึ่งประเทศเหล่านั้นนะคะก็เช่นไต้หวันอินเดียและมีไทยด้วยค่ะดังนั้นนะคะก็ไม่ต้องแปลกใจถ้าคุยกับผู้ชายสิงคโปร์บางคนนะคะแล้วเขาจะรู้จักกาญจนบุรีเขาชนไก่ค่ายไซโยกเพราะว่าเขาอาจจะเคยฝึกที่นั่นมาแล้วค่ะซึ่งสาเหตุที่รัฐบาลสิงคโปร์ให้ความสำคัญกับเรื่องการทหารมากนะคะนั่นเป็นเพราะว่าประเทศสิงคโปร์เนี่ยเล็กประชากรน้อยแถมผู้ชายน้อยไปอีกค่ะดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยกังวลว่าหากเกิดสถานการณ์มีสงครามมีความเดือดร้อนใดๆขึ้นมาผู้ชายสิงคโปร์เหล่านี้ก็จะพร้อมใช้งานค่ะทุกคนจะมีแบบ knowledge ในหัวนะคะว่ารถถังขับยังไงปืนยิงยังไงจะต้องวิ่งหนีอะไรยังไงคนเหล่านี้ก็จะพร้อมใช้งานได้ตลอดทันทีค่ะข้อ10แล้วค่ะข้อนี้นะคะได้ข้อมูลมาจากเพื่อนๆชาวสิงคโปร์ค่ะนั่นคือคนที่นี่ใช้แอปหาคู่เยอะมากคือทำงานก็หนักแล้วใช่ไหมคะจะเอาเวลาที่ไหนไปหาแฟนก็ไปโหลดแอปหาคู่ดีกว่าค่ะซึ่งแอปที่เพื่อนๆแนะนำมานะคะนั่นคือ Coffee Meets Bagel หรือตัวย่อคือ CMB เพื่อนๆให้คำนิยามว่า quality over quantity หรือคุณภาพมากกว่าปริมาณถ้าอยากได้รักแท้รักจริงหวังแต่งคนมีคุณภาพนะคะเพื่อนๆก็จะไปเล่นกันที่ CMB ค่ะแต่ทั้งนี้ค่ะตลาดแอปที่ใหญ่ที่สุดในสิงคโปร์คือ Tinder เพราะว่าจะมียูเซอร์เยอะมากนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าจะเล่น Tinder ก็คือเหมือนกับไปถ่ายดูอะค่ะแบบแก้เบื่ออะไรอย่างเงี้ยดังนั้นนะคะถ้าใครมาสิงคโปร์รอบหน้าหนุ่มโสดสาวโสดแล้วรู้สึกว่าแบบอยากลองเล่นนะคะก็ไปโหลด CMB ค่ะแล้วก็มาลองถ่ายดูค่ะจบครบ
10 ข้อแล้วค่ะสำหรับเรื่องในสิงคโปร์ตอนที่ 1 ค่ะและคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกบน YouTube ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะที่ติดตามกันมาจนจบคอมเมนต์ด้านล่างนะคะบอกกันด้วยค่ะว่าขาดตรงไหนตกตรงไหนอยากให้ปรับปรุงเรื่องอะไรนะคะหรือว่าอยากฟังเรื่องอะไรก็บอกกันได้ค่ะแล้วคราวต่อๆไปเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกค่ะกดไลค์กด Subscribe แล้วก็แชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็มีอีกหนึ่งช่องทางค่ะที่เราจะสามารถติดต่อกันได้นั่นคือ Facebook Fanpage พิมพ์หาภาษาไทยค่ะว่า Madam Singlish หรือพิมพ์หาภาษาอังกฤษว่า Singapore and Things ออมก็จะมีบทความสิงคโปร์ข่าวสิงคโปร์แล้วก็ชีวิตประจำวันทั่วๆไปในสิงคโปร์มาเล่าสู่กันฟังค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจบแล้วค่ะขอบคุณอีกครั้งค่ะที่ติดตามกันมาแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ